สวัสดีครับมาพบกับครูวินจาก Win's Violin Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นพาร์ทที่ 4ของการเล่นไวโอลินโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest นะครับเราจะคุยกันในเรื่องของการ shift นะครับในพาร์ทที่ 1ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่า1เหตุผลที่ทำให้คนเนี่ยล้มเลิกในการหัดโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest นะครับนั่นก็คือเรื่องของความยากในการ shift นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นอย่างนี้นะครับเวลาที่เรา shift ขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะครับแต่พอเวลาที่เรา shift ลงคือจากตรงนี้ลงไปทางนู้นนะครับมันจะเหมือนกับเรากำลังดึงไวโอลินออกไปจากตัวแบบนี้นะครับซึ่งผมจะแบ่งวิธีการที่นักไวโอลินที่ไม่ได้ใช้ shoulder rest ทำนะครับเป็น2แบบแบบที่1ก็คือเพิ่มจุดสัมผัสบนไวโอลินเป็น3จุดนะครับในพาร์ทที่2ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าไวโอลินเนี่ยตั้งบนร่างกายของเรา2จุดก็คือคอลลาโบนตรงนี้นะครับแล้วก็มือซ้ายของเราตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เพิ่มมาจุดที่3ก็คือหัวไหล่ตรงนี้นะครับมันก็มีอยู่ด้วยกัน3วิธีการนะครับก็คือ1คือยกไหล่ขึ้นแบบนี้นะครับทำให้ไหล่เนี่ยมันติดกับไม้แผ่นหลังของไวโอลินหรือวิธีที่2ก็คือไม่ยกไหล่แต่ว่าดันไหล่ไปข้างหน้าแบบนี้แทนนะครับแล้วก็วิธีที่3ก็คือไม่ยกไหล่ไม่ดันไหล่ไปข้างหน้าแต่ปล่อยให้ไวโอลินเนี่ยมันพักลงมาบนไหล่แบบนี้นะครับซึ่งวิธีนี้เชฟของคนที่หัวไหล่ค่อนข้างสแควร์นะครับก็จะได้เปรียบนิดนึงเพราะว่าพอวางลงมานิดเดียวมันก็ชนกับหัวไหล่แล้วนะครับ แต่สำหรับเชฟหัวไหล่ของผมเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับถ้าผมจะปล่อยไวโอลินให้ลงมาพักบนหัวไหล่เนี่ยไวโอลินมันจะลงมาต่ำแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับนักไวโอลินที่เลือก2วิธีแรกนะครับซึ่งก็คือยกหัวไหล่ขึ้นมาหรือว่าดันหัวไหล่ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับให้มันติดกับไม้แผ่นหลังนะครับก็จะมีอีก2ประเภทนะครับนั่นก็คือทำแบบนี้ตลอดเวลากับทำแบบนี้แค่บางเวลานะครับ ซึ่งในความคิดเห็นของผมนะครับการยกไหล่หรือดันไหล่ไปข้างหน้าแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ยไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับก็จะมีโอกาสบาดเจ็บได้นะครับหรืออีกอย่างก็คือมันก็มีค่าเท่ากับการใช้ shoulder rest หรือ shoulder pad นั่นเองนะครับสำหรับแบบที่2นะครับสำหรับคนที่ยกหัวไหล่หรือว่าดันหัวไหล่ไปข้างหน้าแค่บางเวลาอาจจะเป็นตอน shift ลงหรือว่าตอน vibrato นะครับในความเห็นของผมนะครับมันก็ไม่ได้แย่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมั่นใจนะครับว่าเมื่อเรายกหัวไหล่ขึ้นหรือดันไปข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเอามันกลับมาที่เดิมทุกครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายกขึ้นหรือว่าดันไปข้างหน้าแล้วเกิดเราค้างไว้แบบนั้นนานๆนะครับนั่นก็จะสามารถเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมาได้นะครับซึ่งเมื่อกี้ทั้งหมดก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบที่1นะครับซึ่งคือการเพิ่มจุดสัมผัสก็คือหัวไหล่ของเรากับไวโอลินนะครับเพื่อให้มันมั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาถึงวิธีที่2นะครับที่เป็นวิธีที่ผมจะแนะนำนะครับซึ่งก็คือการไม่ยกไหล่เลยนะครับซึ่งการจะทำวิธีนี้ให้มันง่ายนะครับเราก็ควรจะมีชินเรสที่เหมาะสมกับรูปคางของเรานะครับซึ่งผมก็ได้แนะนำไปแล้วในพาร์ทที่3นะครับสามารถไปเปิดย้อนดูได้นะครับก่อนอื่นเราจะมาทดสอบกันก่อนนะครับว่าการชิฟแบบไหนที่มันยากหรือมันง่ายนะครับโดยผมจะแบ่งฟิงเกอร์บอร์ดออกเป็น2โซนใหญ่ๆนะครับโซนแรกเป็นโซนต่ำนะครับคือตั้งแต่ตรงนี้ จนมือของเราเลื่อนขึ้นมาจนชนไวโอลินตรงนี้นะครับถือว่าเป็นโซนที่ต่ำนะครับแล้วก็จากตรงนี้ขึ้นไปจนสุดฟิงเกอร์บอร์ดเลยถือว่าเป็นโซนที่สูงนะครับเราจะมาลองทดสอบชิฟขึ้นชิฟลงในโซนต่ำกันก่อนนะครับโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest ไม่วางคางไม่กดนิ้วแล้วก็ไม่ยกไหล่นะครับผมจะลองชิฟขึ้นนะครับคือมาทางนี้นะก็จะเห็นว่าไม่มีปัญหานะครับไม่วางคางก็ทำได้นะครับคราวนี้ชิฟลงครับอันนี้ทำไม่ได้นะครับลองอีกทีนะครับชิฟขึ้นไม่มีปัญหาชิฟลงทำไม่ได้นะครับเราจะมาทดสอบโซนที่สูงกันบ้างนะครับเริ่มต้นจากให้มือของเรามาชนไวโอลินตรงนี้นะครับจากนั้นเราจะต้องหมุนข้อศอกไปทางขวาเยอะๆหน่อยนะครับเพื่อที่หลบให้นิ้วของเราสามารถเลื่อนไปบนฟิงเกอร์บอร์ดจนสุดได้แบบนี้นะครับจะเห็นว่าวิธีการนี้เนี่ยไวโอลินเนี่ยมันตั้งอยู่บนนิ้วโป้งแบบนี้นะครับเป็นจุดเดียวเลยนะครับเราก็จะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้นะครับงั้นการชิฟขึ้นชิฟลงในโซนเนี้ยไม่ยากและก็ไม่ต้องใช้คางเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากการทดสอบเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ข้อสรุปว่าการชิฟขึ้นไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะครับถึงแม้เราไม่วางคางเลยแล้วก็ชิฟขึ้นได้อยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนที่ต่ำตรงนี้หรือจะเป็นโซนที่สูงตรงนี้
หรือว่าจะ shift จากโซนที่ต่ำขึ้นไปจนถึงโซนที่สูงก็ไม่ใช่ปัญหาผมไม่วางค้างก็ทำได้อยู่ดีนะครับแต่ปัญหาจริงๆคือการ shift ลงในโซนต่ำนะครับนั่นก็คือตั้งแต่ตรงนี้นะครับลงไปทางนู้นนะครับซึ่งถ้าไม่วางค้างแบบนี้เนี่ยมันก็ทำไม่ได้เลยนะครับแต่การ shift ลงในโซนที่สูงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับและแน่นอนอีกกรณีหนึ่งก็คือการ shift ลงจากโซนที่สูงตรงนี้นะครับลงไปจนถึงโซนที่ต่ำนะครับอันนี้ก็จะทำไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับและคราวนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการที่ผมใช้ในการ shift ลงโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest และไม่ยกไหล่นะครับอย่างแรกก็คือมือซ้ายของเราต้องไม่บีบคอไวโอลินนะครับก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Vince Violin Studio ด้วยนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในพาร์ทถัดไปครับสวัสดีครับ